สวัสดีครับคลิปนี้มาชมขั้นตอนการติดตั้งหัวกรองน้ำยี่ห้อ Simplus กันนะครับตัวนี้เป็นหัวกรองน้ำทั่วไปยี่ห้อ Simplus ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับในการใช้งานก็คือเอามาต่อกับปลายหัวก๊อกแบบนี้ได้เลยเพื่อให้เขากรองน้ำสามารถกรองเป็นน้ำดื่มได้เลยนะครับซึ่งขั้นตอนการใช้งานก็แนะนำว่าแยกประกอบนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นหัวเกลียวบริเวณนี้หรือเป็นหัวที่ไม่มีเกลียวก็แล้วแต่สามารถใช้งานได้นะครับกรณีที่เป็นหัวเกลียวคุณก็ใช้ตัวต่อที่เป็นเกลียวแต่ถ้าเกิดเป็นหัวที่ไม่ใช่เกลียวก็ใช้ตัวต่ออีกแบบหนึ่งซึ่งจะต้องเป็นแบบสวมนะครับขั้นตอนการติดตั้งสำหรับหัวก๊อกอ่างล้างจานที่ไม่มีเกลียวนะครับคุณก็อันดับแรกเป็นทริคของผมนะผมแนะนำให้ตัวนี้ไม่มีฟองนะครับเพื่อที่จะให้สามารถที่จะซึมผ่านไส้กรองเข้าไปได้เต็มๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณเหลือแค่เนี้ยน้ำเขาจะไหลช้าคุณต้องห้ามมีฟองอากาศนะให้เติมน้ำเข้าไปให้หมดให้ขันแบบนี้นะครับแล้วตั้งขึ้นจากนั้นก็พยายามเติมน้ำเข้าไปให้เต็มๆนะครับแบบนี้เลยนะแล้วเขาจะไล่ฟองอากาศในนี้ออกหมดเลยเนี่ยครับไม่มีฟองอากาศทำให้น้ำมันเข้าได้ทุกทิศทางมันจะไหลเร็วขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็เอามาตั้งเอาไว้แบบนี้หลังจากนั้นให้คุณใช้ตัวนี้ซึ่งเป็นยางนะครับบริเวณด้านในตัวนี้จะเป็นยางเอาไว้ขันล็อกหนีบกับหัวก๊อกที่ไม่มีเกลียวนั่นเองนะครับให้คุณคลายน็อตออกใช้ไขควงแบนนะครับคลายออกแล้วก็เอามาสวมเข้าไปนะครับของผมเนี่ยติดตั้งไม่ได้เพราะว่าหัวก๊อกตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับเกลียวต้องหมุนเอานะครับถ้าเกิดว่าของคุณเป็นรุ่นไม่มีเกลียวมันควรจะรูเล็กตรงนี้เล็กๆนะครับสวมตัวนี้ได้พอดีซึ่งคนที่ออกแบบเรื่องประปาเขาทำมาให้อยู่แล้วตัวนี้มันจะรูเล็กกว่ามันสวมแบบนี้ไม่ได้นะครับคนละรุ่นกันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับคุณก็เอาแบบเนี้ยไปสวมของคุณหลังจากนั้นก็ขันน็อตให้แน่นตัวนี้จะต้องมีมาในกล่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้คุณเอาส่วนที่เป็นข้อต่อตรงนี้ครับจะมีเกลียวแบบเนี้ยมาหมุนใส่หมุนให้แน่นนะครับก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ครับแน่นสมมุติว่าแน่นแล้วนะแล้วคุณก็เอาตัวเนี้ยมาหมุนใส่ทั่วๆไปธรรมดาทั่วไปนี่แหละนี่นะครับแค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วคุณก็สามารถเปิดน้ำได้แบบปกติจะต่างกันที่บริเวณรอยต่อเท่านั้นเองจะเป็นต่อจากตรงนี้เป็นเกลียวหรือต่อจากหัวเดิมหัวก๊อกเดิมเนี่ยเป็นแบบไม่มีเกลียวก็แล้วแต่โดยใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวแปลงนะส่วนผมเป็นแบบมีเกลียวนะครับก็จะง่ายกว่าหน่อยซึ่งขั้นตอนของการใช้งานแบบมีเกลียวก็คือหมุนเข้าไปเลยครับเนี่ยหมุนเข้าไปแบบนี้เลยง่ายๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่หรือคุณผู้หญิงนะครับก็ดูคลิปนี้ทำง่ายๆเลยซื้อซิมพลัสมาแล้วก็กรอกตรงน้ำตรงนี้ให้เต็มนะครับเพื่อที่จะให้พื้นที่สัมผัสในการซึมของน้ำเข้าไปผ่านไส้กรองให้เยอะที่สุดนะครับตรงนี้เขาจะมียางให้อยู่แล้วมีโอริงเป็นยางป้องกันรั่วเหมือนกรณีที่คุณใช้ฝักบัวอาบน้ำครับเขาจะมีโอริงเป็นยางนุ่มๆอยู่ข้างในมันก็ทำให้น้ำไม่รั่วไม่ซึมอยู่แล้วไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะก็โอเคแล้วเสร็จแล้วครับหลังจากนั้นก็เปิดน้ำครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วน้ำไหลแรงด้วยถ้าเกิดต้องการกรองให้ผ่านไส้กรองก็หมุนตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยครับมันจะช้านิดนึงเพราะว่ามันผ่านไส้กรองมานะครับตัวนี้ก็เป็นน้ำดื่มได้เลยทดสอบแล้วนะครับแล้วก็ผมอ่านสเปคมาเป็นน้ำดื่มได้สบายมากเขาออกแบบมาเพื่อเป็นน้ำดื่มนะครับไส้กรองตัวนี้ถ้าเกิดว่าบ้านคุณมีคราบหรือมีสนิมจากเครื่องปั๊มน้ำหรือว่าจากน้ำประปาน้ำหลวงอะไรพวกนี้มาแบบแดงๆแบบนี้แป๊บเดียวก็เต็มนะครับก็ใช้งานไปเถอะมันดีต่อสุขภาพนะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่ล้างจานก็สลับมาเป็นแบบนี้มันก็โอเคดีนะครับถือว่าเซฟไส้กรองเราด้วยอย่าลืมนะครับการติดตั้งก็ง่ายๆทำตามนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการชมคลิปเต็มรีวิวอุปกรณ์ก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้สามารถที่จะย้อนกลับไปดูอุปกรณ์ดูวิธีการติดตั้งอย่างละเอียดได้เลยคลิปนี้มาสั้นๆมาอธิบายความแตกต่างระหว่างการติดตั้งแบบมีเกลียวและไม่มีเกลียวครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ